ครับ สวัสดีครับ มิกเอกลักษณ์ทรัพย์สกุลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเลี้ยงปลาส่งออกนะครับเปิดทำฟาร์มนะครับผม ตอนก่อนหน้านี้ก็คือทำเกี่ยวกับขายตั๋วเครื่องบิน คือพอดีมีพี่คนหนึ่งแนะนำไป ก็คือว่าให้ไปขายตั๋วบริษัทนี้หน่อยอะไรแบบนั้น แต่ก็เราก็ไม่ว่างไปสักทีอะไรเงี้ยครับ จนแบบวันหนึ่งก็คือว่าสบโอกาสแล้วก็คือลองไปดูอะไรเงี้ยครับสวัสดีค่ะชื่อปานิสาสุทธิพงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อส้มค่ะปัจจุบันก็ทำงานอยู่บริษัท Enforce Secure ค่ะก็ถ้าพูดถึงสมัยตอนเป็นโสดเนี่ยก็จะชอบไปนู่นไปนี่ไปคือไปเที่ยวไปละลากับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างติดเพื่อนแล้วก็เพื่อนเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปกับเพื่อนชื่อแอนคือจะเป็นคู่ขากันจะเป็นเพื่อนรักกันมากอะค่ะไปไหนก็ทุกที่ก็จะมีเขาแล้วก็มาเจอกันกับส้มพอตั้งแต่ที่เจอครั้งแรกก็แบบประทับใจเพราะว่าแบบเขาเป็นคนเฮฮาพูดเก่งอะไรแบบนี้ครับเขาแบบเข้าได้กับทุกคนแล้วคือมีเพื่อนที่แบบดีๆอะไรเงี้ยครับหลายๆคนรู้สึกตัวอีกทีก็8 ปีเข้าไปแล้วตอนนี้ ก็เจอกันครั้งแรกเขาก็จะเดินมาแบบเป็นหนุ่มเจ้าสำอางเดินมา อะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็จะแบบว่าผู้ชายหรือเกย์เป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคบกันเป็นเพื่อนคุยไปอะไรเงี้ยจนแล้วก็วันหนึ่งแล้วก็เขาไม่ใช่นะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแลเราดีอะไรเงี้ยค่ะชวนไปกินข้าวไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยบางทีก็มารับมาส่งอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็คิดโอเคมั่นใจแล้วแหละว่าคนนี้แน่นอนละ ก็เลยเตรียมทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะครับก็คือว่าชวนไปทานข้าวร้านแบบอาหารแล้วก็เตรียมแหวนไปขอเขาแต่งให้ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มานั่งเขาก็ชวนเนี่ยไปดูวิวไหมตรงนั้นถ่ายรูปกันอันนี้ก็ไม่ได้สนใจเลยถ่ายรูปเฉยไม่สนใจหันมาเขาก็แบบคุกเข่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบแต่งงานกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยตอบตกลงรีบค่ะก็จากนี้ก็คือจะดูแลส้มให้ดีที่สุดตลอดไปก็เหมือนกันค่ะก็ต่อไปนี้ก็จะพยายามใช้ทุกวินาทีแล้วก็จะดูแลเขาให้ดีจะพยายามทำงานให้น้อยลง ก็คือจะเมเนจเวลาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลเขาดีๆจะดูแลกันตลอดไปค่ะ